ทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังมีคำเตือนว่าในช่วงวันที่ 6-7 พฤษภาคมบริเวณภาคเหนือยังคงเกิดพายุฤดูร้อนบางพื้นที่โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางตากพิจิตรสุโขทัยและกำแพงเพชรสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกพายุฤดูร้อนจะลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่หลังจากนั้นอากาศจะคลายความร้อนลงขณะที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันยังมีฝนตกปานกลางประมาณ140%ของพื้นที่ด้วย